ครับสวัสดีนะครับครับมาดูในหัวดำลงเป็นครั้งแรกนะครับครับไหลครับโอ้ไหลครับไหลครับไหลครับเอาดาริ่งหกคนมาดาริ่งอยู่ใต้เดี๋ยวดาริ่งหกคนมาไปเลยครับไปเลยโอเคครับเดี๋ยวผมไปลงรถก่อนครับอันตรายครับอันตรายครับไต่ขึ้นไปทีละนิดนะครับต้องไต่ขึ้นไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับเรื่องก็เร่งไม่ได้นะครับต้องไปเรื่อยๆนะครับมันลื่นครับมันลื่นต้องปล่อยให้มันไปเองนะครับไปเร่งกันเร่งเยอะก็ไม่ได้นะครับลื่นนะครับหัวดำก็ไปยืนรออยู่แล้วครับถึงเส้นใจเลยนะครับที่เสี่ยงครับผมจะไปทางนี้เลยครับไปทางไอ้รูน้ำนี่ครับทางน้ำแทงนะครับถ่ายไปเลยครับถ่ายโอ้ยไม่ได้เลี้ยวนะครับมันไปเองครับ
นี่ครับท้ายไปแล้วครับท้ายโอ้ย เสียวเสียวมากครับ โอเคครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับไหลมาทางน้ำนะครับลื่นมากนะครับบ่งตรงเลยว่าลื่นมากนะครับครับโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ